านเราครับเจอพายุรุนแรงมากเลยครับในรอบอุ้ยครับดูครับเป็นพายุหมุนครับพายุหมุนครับรุนแรงมากครับในรอบ50 ปีครับหรือในรอบ100 ปีก็ว่าได้ครับผมดูครับอู้ไปแรงมากเลยครับพายุหมุนครับโอ้ครับคุณอู้ลม6 กุดครับพี่น้องอู้คุณครับอู้แรงมากเลย